That's Ellie. Victor. Oh, Terry, you still here. Thank you. You steer a car. Also, steer can be a male cow with its things cut off. You mean like what things? Wait. Okay, now I'm learning. What is things cut off? What things cut off? Like quality and activity. Quality and activity. Yes, something like that. No. I don't trust myself. I'm not going to say it. You're not going to get me this time. So, cutting the last string of the parachute, he dropped down to take a seat on the branch next to Paul and shook his head at the bird. I told you to get going. Next, seat, string, dropped. เห็นปะทั้งนั้นเลยนะ He looked at Paul. Ellie's a carrier pigeon. Those were pigeons that carried messages Paul knew. Paul noticed the little metal tube attached to the bird's leg. That's where you could put a rolled up piece of paper. นกพิราบสื่อสารนะคะ Those were pigeons นกพิราบสื่อสาร carrier pigeon เนี่ยตรงตัวเลยนะนกพิราบสื่อสารก็คือเป็นยังไงมันก็ส่ง message ไงสมัยก่อนเนาะมันไม่มี text เดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้นกเอาใช่ไหม noticed สังเกตนะคะ little ไม่ little แล้วก็ไม่ใช่ little little นิดเดียว metal little metal ลองพูดสิ little metal ได้ไหมจะลิดได้ไหม little metal โอเค tube ไม่อ่าน tube ใครอ่าน tube ตีมือไม่อ่าน tube ด้วยนะไม่ใช่ tube tube เพราะฉะนั้น YouTube ที่จริงอะนะ YouTube นั่นคือภาษาฝรั่ง YouTube ภาษาไทยคือ YouTube tube ไปเลยใช่ไหมภาษาอังกฤษมันจะมี u เสียง u อยู่ YouTube attached เห็นไหมใส่ลงท้ายด้วย ch ใส่ ed เข้าไปมีเสียง t นะคะ attached to the bird's leg เห็นปะไม่พูดเล็กพูดไปแล้วนะ there's where you could pull a rolled up piece of paper rolled up piece of paper ก็คือม้วนกระดาษม้วนได้นะคะ They sent her along with me, Victor continued. She's supposed to fly back to England with a message so people know I got stuck in the tree, but she doesn't seem to want to leave me. Message ไม่อ่าน message ไม่ยาวขนาดนั้น message เธอได้ยินเสียงไหมอันนั้นเสียงยาวไป send me message ไม่ใช่ messageอย่าลืมตรงจึกด้วยนะ message แล้วก็ไม่ใช่ massage อันนั้นก็จะ stress อีกเสียงนึงนะ massage คือการนวดอันนั้นยาวได้ อันนั้นยาวได้ massage หัวเราะอะไรวะ ขอโทษค่ะหมายถึงว่าเสียง massage message แยกออกไหม message massage okay so She doesn't seem to want to leave me นะคะ leave She doesn't seem to want to leave me ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้อยากจะจากฉันไปอะเนาะ I think she likes you Paul said Ellie gazed at Victor with her shiny gold eyes in love was more like it Ooh gazed ก็คือจ้องมองตาหวานเยิ้มใส่ shiny gold eyes okay in love was more like it ตกหลุมรักว่างั้น the army is going to fire you Allie Victor said Kudu Allie answered Allie คือนกนะเธออย่าแบบนึกว่าเป็นคนนะ Allie คือนกนะคะนกพิราบเขาคุยกันอยู่ the army is going to fire you กองทัพเขาจะจุดเธอเป็นไฟนะไม่ใช่ไม่ได้นะคำว่า fire ในที่นี้หมายความว่าไล่ออกนะคะ I got fired ไม่ได้หมายความว่าฉันถูกแผดเผาหมายถึงว่าฉันถูกไล่ออก
เห็นไหมภาษาอังกฤษเนี่ยคำเดียวมีหลายความหมาย so Paul laughed without meaning to. The sound his own low chuckles was one he hadn't heard much lately. Laughed, chuckle, chuckle คือการแบบ อย่างเงี้ย chuckles อย่างเงี้ยเป็นการหัวเราะแบบ okay so Victor cracked a smile and shook his head นะคะ cracked a smile ก็คือแบบเป็นยังไงคะแบบแอบยิ้มอ่ะมีแบบเครียดอยู่แล้วมัน crack a smile ก็คือเหมือนกับแอบยิ้มมีแบบลิ้มมุมปากนิดนึงshook his head ใส่หัวนะคะเป็นช่องสองของ shake Paul had about a million questions he wanted to ask Paul had about a million questions he wanted to ask เห็นไหม to ask The most important what was Victor doing here in Le Croc มีคำถามเป็นล้านคำที่อยากจะถามนะแต่ที่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเธอมาทำอะไรที่ Le Croc คะนะคะ but then he heard the sound of a motor oh okay so ภาษาไทยจะอ่านว่ามอเตอร์ทีนี้พอเราไปพูดกับพูดฝรั่งเราบอกว่ามอเตอร์ฝรั่งก็จะบอกอะไรคือมอเตอร์ใช่ไหมเพราะภาษาอังกฤษเขาจะอ่านว่า motor เสียงมันจะออกเป็น o ไม่ o นะคะ motor ก็คือมอเตอร์นี่แหละเครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรว่าไป Paul looked out to the road and saw a Nazi patrol truck creeping slowly along. The truck stopped right near the gate that led into the meadow. Look out to the road. มองไปที่ใช่ไหม road ไม่พูดรถ Nazi อันนี้ไปแล้วนะจะมีเสียง T จบอยู่ซ่อนอยู่นิดนึง patrol truck เต็มโหเยอะเลยอะ TR ทั้งนั้นเลยใช่ไหม patrol truck ก็คือพวกลาดเขาเรียกว่าอะไรอะรถลาดบริเวณลาดตระเวนpatrol ไปเขาเรียกว่าลาดตระเวนนะคะ creeping slowly along creeping หมายความว่ามีความหมายเยอะคำว่า creeping ในที่หมายความว่าแบบใกล้ๆเข้ามาso meadow เป็นทุ่งนะคะทุ่งหญ้า meadow Paul and Victor both scrambled down the tree scram both scrambled down the tree they glanced around but the whole meadow was surrounded by those thick tall bushes th เสียงหนักเลยค่ะ thick ไม่ใช่ทิกนะแล้วเขาจะไม่ใช่ติ๊กด้วย tick ผิด เอาใหม่ thick thick มันหนานะคะ thick แปลว่าหนา tall bushes ก็คือสูงด้วยหญ้ามันสูง those bushes they were called oh god Terry hedgerow I don't know what this is how do you pronounce this word help me ใครตอบถูกให้200ค่ะ hedgerow ไม่ใช่ hedgerows ไม่ใช่ hedgerow Terry come back ก่อนพี่สิงห์ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ so we're everywhere in this part of France hedge growth with the th that's cool hedge growth okay got it thank you hedge growth nice เจอคำนี้ไปฉันก็อึ้งเหมือนกันนะ อะไรนะ okay so but Paul knew they weren't always as solid as they looked. He and Jern used to play soccer here. They were always crawling through the hedgerows to find their lost ball. Paul spotted a good hiding place just up ahead. Solid
solid ก็คือแข็งก็ได้แปลว่าแบบตั้งอยู่แบบไม่ขยับขยื่นก็ได้นะคะ solid advice อย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าคำแนะนำที่แข็งนะ solid ในกรณีนั้นเป็น adjective จะหมายความว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นอะไรที่แบบใช้ได้จริงอะไรเงี้ย that's solid โอเค พี่สมเจียนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยครูจัสลืมทักเห็น เห็นตบส่งมาให้เยอะเลยขอบคุณมากเลยค่ะ so crawling คือการคลานนะคะการคลานใช่ crawling so through ได้แล้วนะ to find their lost ball Paul spotted a good hiding place just up ahead there Paul said dashing over to the spot hedgerow ถูกไหมอ้าว ถูกไหมคะพี่แทนนี่มาคุยกับใครเนี่ยไปหมดแล้วสมอง so he pulled some vines aside vines คือเถาวัลย์นะ vines aside pull something aside ก็คือเหมือนกับเอาไว้ข้างๆอ่ะเอามันออกจากทางคิดภาพออกไหมGood work Victor whispered as they both crawled in Ellie flew in behind them whispered กระซิบแบบนี้ whispered They were well hidden now and just in time 4 German soldiers appeared through the gate appeared ใส่ r เติม ed ออกเสียงอะไรคะ appeared ได้ยินไหมเสียงดีนะ gate คือประตูใหญ่ๆเราน่าจะรู้กันไปแล้วแหละครูเจสเคยพูดละไม่ใช่ door นะคะ gate คือประตูใหญ่เอาแบบเลื่อนออกหรือว่าเปิดแบบทั้งสองทางอย่างนี้door คือประตูแบบทั่วไปพูดแบบรวมๆก็คือแบบมีน็อปเนาะPaul's eyes narrowed as he recognized the tall man leading the way. Eyes narrowed หมายความว่าอะไรเธอเคยเห็นตาแบบเวลาเราเห็นใครสักคนแล้วตาเรามันแบบหลีลงไหมด้วยความแบบโอ้นี่เองคิดว่าไหมนั่นคือ point narrowed he could recognize คำนี้ออกเสียงค่ะ recognizedไม่อ่าน recognize นะไม่เอาอันนั้นครูเพนสี recognize I recognize you huh what that would be fun น้องนุ้ยขอบคุณค่ะ recognized ไม่อ่าน re ด้วยนะ recognized สนามบินเจอคำว่าเกตบ่อยเลยครับใช่ประตูเกตแน่นอนใช่ไหมเปิดเข้าเปิดออก It was Captain Egon Stroop.He was a monster, the cruelest Nazi in Le Roc, for sure. He had personally led the roundup of the Jewish people this past March. Paul's neighbors said Stroop had used a whip to force them into trucks, smiling the entire time. ขอบพระคุณค่ะน้องนุ้ยพี่บอมเบอร์แมนขอบคุณค่ะ thank you มีศัพท์ he was a monster มันเป็นอีนั่นมันเป็นปีศาจร้ายเวลาเราเรียกคนที่แบบโหดร้ายเขาเรียกว่า monster นะ he's a monster พวกคนที่แบบคนไม่ดีคนที่ทำนู่นทำนี่ไม่ดีเยอะๆไงเขาเรียกว่า monster cruelestคำนี้ออกเสียงยากนิดนึงนะเอาแค่ตรงนี้ก่อนถ้าไม่ออก est อ่านว่า cruel ไม่อ่าน cruel นะคะ cruel don't be cruel ก็คือโหดร้ายป่าเถื่อนก็ได้ใจร้ายฆาตกรรมได้หมดอยู่ฝั่งทางนู้นทีนี้พอใส่ est เข้าไปมันก็เลยกลายเป็นการบอกว่าที่สุดเห็นไหมthe cruelest Nazi in Le Croc ก็คือเป็นตัวนี้คือตัวที่โหดร้ายที่สุดละค่ะในกองทัพนาซีที่ Le Croc นะคะ for sure แน่นอน for sure แน่นอนที่สุดนะคะ he had personally led the roundup of the Jewish people this past March
personally ก็คือไปเองเลยทำเองเลยส่วนตัวเลยทุกอย่างถ้าเธอจะไปแปลว่าโดยส่วนตัวเลยมันจะดูแข็งไปแต่ว่ามันถ้าคุณจะชอบแปลมันจะแปลหมายความว่าแบบ ลงมือทำเองอะคิดภาพออกไหม personally led the roundup ก็คือแบบลงเป็นคนแบบพานะคนยูไปนู่นนี่นั่นเลยเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะhe used a whip แปลว่าสิไม่ใช่เสี้ยนเขาเรียกว่าอะไรนะ whip แส้เขาใช้เสี้ยนขู่ไม่ได้นะเขาต้องใช้แส้ whip นะคะ whip ถ้าเป็น noun คือแส้ถ้าเป็น verb หมายความว่าการตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น whip cream ก็คือครีมที่ตีไปเรื่อยๆเห็นไหมศัพท์ทุกคำมันมีความหมายที่มาของมันนะได้ศัพท์ใหม่นะ so force นะคะเมื่อกี้พลังงานใช่ไหม force เราแปลไปตรงนี้เป็น verb แล้วสิเพราะตาม to เห็นปะ to force ในที่นี้คือพลังงานอะไรวะไม่เกี่ยวแล้วไงมันคือการบังคับนะคะ to force them into truck ก็คือบังคับให้ขึ้นรถให้อะไรไป smiling the entire time entire ไม่พูด entire ไม่ใช่ entire ก็คือตลอดเวลาเป็นยังไงที่นางทำนางก็ยิ้มไปด้วยof course Stroop had his dog with him now a wolf-like German shepherd it was a trained killer Paul had heard with jaws strong enough to crack a human skull Stroop นี่ Stroop เธออันนี้คืออะไรในเวลาอ่านพวกนี้อย่าลืมนะอะไรที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใหญ่ capital letters นะคะมันหมายถึงชื่อเจาะจงเพราะฉะนั้นพอเราเห็นแบบนี้เราต้องรู้ได้แล้วว่าไม่ชื่อคนก็ชื่อสถานที่มันต้องเป็นชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเห็นไหม Stroop เพราะมันขึ้นด้วยตัวอักษรใหญ่ okay Stroop had his dog with him now a wolf-like German shepherdคำว่า like พอเราตอบพวกอะไรคำนามแบบนี้ค่ะมันจะหมายความว่าเหมือนกับจุด wolf like ก็คือเหมือนกับหมาจิ้งจอกไม่ใช่จิ้งจอกสิหมา wolf หมาป่าใช่ไหมit's like you know like a donut like cake เงี้ย donut like ก็คือมันเป็นเค้กแต่มันคล้ายๆโดนัทอะไรอย่างเงี้ย German shepherd ไม่ shepherd นะคะห้ามอ่าน shepherd ตัว h ไม่มีเสียง shepherd อันนี้เรารู้เพราะว่าเราเรียก shepherd เหมือนกันใช่ไหมภาษาไทยมันก็ติดมาแต่ว่าถ้าเธอไปอ่านเองเธอจะไปอ่าน shepherd ไม่ได้นะ it was a trained killer trained ก็คือนักฆ่าที่ถูกเตรียมมาอย่างดีถูกเทรนมาอย่างดีนะคะ so jaws กราม jaws กรามเรานี่แหละ strong enough to crack a human skull crack ก็มีความหมายเยอะ crack ในที่นี้หมายความว่าคือกรามของอีน้องเชพเพิร์ดเนี่ยมันแข็งแรงมากสามารถที่จะแบบขย่ำหัวกะโหลกของมนุษย์ได้เลยโอเค so Paul shivered even though it was a warm outside น้องออมยังเล่มเดิมใช่ไหมเล่มเดิมจากวันอาทิตย์ที่แล้วถูกต้องI survived นะคะยังเล่มนี้อยู่ใช่คุณเจ๊อยากจะอ่านให้จบก่อนจะได้กลับไปเล่มสีส้มใหม่พักแป๊บหนึ่งสีส้ม Paul shivered even though it was warm outside คำว่า shivered หมายความว่าสั่นหนาวสั่นนะคะจากความกลัวก็ได้จากอากาศจริงๆก็ได้เป็นอาการหนาวสั่น shivered เวลาตัว r บอกแล้วใช่ไหมใส่ ed เข้าไปเป็น d ไม่อ่าน shivered อ่านว่า shivered ไม่อ่าน shiver ด้วยนะ shivered the Nazis circled the tree looking up at Victor's parachute but the dog was racing around sniffing the ground sorry the dog was racing around sniffing the ground ชัดมากนะ suddenly it stopped right in the spot where Paul had first spotted Victor
circled the tree ตรงตัวเลยค่ะ circle วงกลมต้นไม้ไหมไม่วงกลมต้นไม้ก็คือล้อมต้นไม้ไงcircled ตัว L ตัว E ไม่นี่โอเค circle พอใส่ D เข้าไปเป็น circled นะคะ racing ไม่พูด racing ไม่ใช่ racing racing around ตัว R เต็มเลยอะ around sniffing the ground ใช่ไหมจริตเยอะนะวันนี้เมื่อยปากไปแล้วน้ำลายเต็มหน้าจอแล้วทีเดียว suddenly it stopped ได้ยินไหมตัว P ใส่ ed เข้ามาเป็น T นะ stopped right in the spot where Paul had first spotted Victor อ้าวตัว T ทำไมเมื่อกี้ตัว P อันนี้แล้วทำไมตรงนี้ไม่ดีอะคะไม่ใช่นะลงท้ายด้วย T เพิ่มมาอีก1เสียงนี่แค่พารากราฟนี้เธอได้เยอะแล้วนะ stopped spotted เพราะว่าลงท้ายด้วย T ใส่ ed เข้าไปเพิ่มอีก1พยางค์นะคะ the blood thought Paul it smells Victor's blood the dog lifted its head its nose twitched its fur stood up its lips peeled back to show a row of gleaming white fangs with a burst of speed the snarling beast came charging towards them oh no ดูคำนี้ก่อน the blood เลือดนะคะมันได้กลิ่นเลือดนั่นเอง the dog lifted its head lifted ลงท้ายด้วย t ใส่ ed เพิ่มอีก1เสียงได้ยัง lifted its head its ในที่นี้ก็คือการแสดงความเป็นเจ้าของนะเหมือน mine เหมือน his เหมือน her นะคะแต่ว่าประธานมันเป็นมันไงมันเป็น it ถูกไหมจะเป็น her ก็ไม่ได้เป็น his ก็ไม่ได้ก็เลยต้องเป็น its ก็คือนางก็ยกหัวนางของหมาน่ะน้องหมาเขายกหัวขึ้นมา its nose twitched เห็นป่ะไม่มี apostrophe s ในที่นี้ก็เป็นอีกแล้วค่ะเป็นเจ้าของน้องไม่ใช่แสดงความเป็นเจ้าของน้องหมาใช่ไหมคำว่า twitched เธอเคยเห็นหมามันแบบอย่างงี้ป่ะนั่นอะ twitched ฉันไม่รู้ภาษาไทยคืออะไรมันแบบมันได้กลิ่นอะ its fur stood up fur แปลว่าขนนะคะขนไม่ใช่ hair ขนเรานะเป็นขนแบบขนสัตว์อะ fur stood up เอาขนขึ้นดิสิเนี้ยขนมันก็ตั้งขึ้นนั่นเองโอเคมีศัพท์เยอะคุณจะไปช้านิดนึงตรงนี้ lips peeled back คำว่า peeled back ก็คือเหมือนกับการดึงไปข้างหลังไม่ใช่ peeled back I'm sorry ว่าไม่ถูกแล้วนี่หว่า peeled คือการปอกเอางี้ก่อนนะถ้าเธอไปเจอใน dictionary กันว่า peel มันหมายถึงการปอกไปข้างหลังคืออะไรวะไม่ใช่ไงคิดภาพหมามันแบบแยกเขี้ยวออกไหมริมฝีปากมันก็เปิดขึ้นใช่ไหมแล้วมันก็ดึงไปข้างหลังนะคะ a row of gleaming white fangs คือเขี้ยวสับเยอะเลยเขี้ยว fangs gleaming ก็คือแบบเห็นไม่ชัดเห็นแบบนิดเห็นเป็นพอแบบจุดๆอะไรอย่างนี้ with a burst of speed the snarling beast came charging towards them burst of speed ในที่นี้ก็คือโอ้เป็นยังไงเต็มกำลังเลยทีเนี้ยวิ่งเข้ามาใส่เราเลยนะคะ beast อสูรร้ายตัวนั้นมันก็วิ่งมาหาเรา chapter 7 ทุกคนไหวไหมคุณเจสขอพักอีกรอบนึงนะขอกินน้ำก่อนใครไหวขอเลข5เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเร็วให้ไลฟ์มันเปิดการมองเห็นคนอื่นไปต่อนะคะคอมเมนต์ให้มาเยอะๆใครเพิ่งเข้ามานะคะปุ่มหัวใจข้างบนสีส้มเป็นเพื่อนกันได้ใครมีดอกกุหลาบส่งมาได้ใครอยากจะแท็บหน้าจอก็แท็บได้ใครอยากจะไปตามย้อนหลังที่หลังนะคะคุณเจสลงคลิปที่ช่องสีแดงนะพูดชื่อไม่ได้แต่ว่าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วก็กดลิงก์ตามไปฉันก็จะไปอัพพวกไลฟ์เนี่ยทีหลังเวลาว่างๆเธอก็ไปนั่งฟังได้นะคะขอบพระคุณค่ะแป๊บนึงนะกินน้ำก่อน
เริ่มหิวข้าวแล้วเนี่ยกี่โมงเนี่ย11 โมงใช่ไหม อยู่กันถึงสักประมาณเที่ยงจะได้ไปกินข้าวกันพอดีมาคุณเอนจอยขอบคุณค่ะคิมบี้ขอบคุณค่ะคุณน้ำผึ้งคุณแคลร์ลินชื่อสวยจังเลยอะน้องนุ้ย thank you คุณธนกรมาตั้งแต่แรกเลยยังอยู่ขอบคุณมากเลยพี่เดบบี้สวัสดีค่ะพี่สิงห์ขอบคุณสำหรับไอ้นี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ thank you guys มาแท็บหน้าจอได้นะคะเปิดการมองเห็นไปเรื่อยๆมีลูกหลานมีเพื่อนอยากให้มานั่งฟังด้วยกันก็มาได้นะคะแชร์ไปได้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ Chapter 7 Paul stayed still as a stone Stay still as a stone ลองพูดดิ Stay still as a stone อยู่นิ่งเหมือนหินว่างั้นHe tried not to imagine that dog's teeth tearing into his neck cracking his bones ไม่อ่านว่า imagine ใช่ไหม imagine ไม่เป็น monotone imagine okay he tried not to imagine เห็นปะเนี่ยพอเสียงขึ้นลงของเราเริ่มมาสำเนียงมันก็จะตามมาด้วยนะมันไปด้วยกันหมดถ้าเราอ่านแค่ว่า he tried not to imagine มันก็โอเคแต่มันก็he tried not to imagine แต่ถ้าเราใส่เข้าไปนิดนึงเพิ่มเป็น he tried not to imagine เห็นปะเนี่ยเสียงฟังสวยขึ้นเลยใช่ไหมthat's the dog teeth tearing into his neck นะคะ cracking his bones ไม่อยากจะคิดเลยอะถ้าฟันมันเข้ามากัดที่ neck ใช่ไหมที่คอแล้วก็แบบ cracking his bones ในที่นี้ก็คือเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนกับขย่ำอ่ะกระดูกก็แบบกรัมไปเนาะThere was a rustling in the leaves above him. What looked like a feathered gray bullet shot out from the bushes towards the dog. It was Ellie. She flew up to the dog, gave it a vicious peck on the nose, and then landed on its back. There was rustling in the leaves above him คำว่า rustling ในที่นี้คือเสียงแบบเธอเหมือนมีเสียงอะไรอยู่ในหญ้าคิดว่าไหมมันเป็นเสียงมันมีอะไรขยับอยู่อ่ะWhat looked like a feathered นะคะไม่อ่าน feather นะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวไงเพราะว่าถ้าเป็น feature ก็อ่านว่า feature แต่พอเป็น feather ไม่อ่าน feather อ่ะไม่อ่าน feet โอเคไม่อ่านว่า feather อ่านว่า feather นะ gray bullet shot out from the bushes towards the dog it was Ellie น้องนกตัว Ellie นั่นเอง she flew up to the dog นะคะ gave it a vicious peck vicious แปลว่ารุนแรงอ่ะ vicious ก็คือแบบอย่างโหดเลยดุอะไรอย่างเงี้ยอยู่แถวนั้น peck คือการเธอเห็นไก่มันกินหญ้าไหมไก่กินหญ้าป่าวะไก่กินข้าวไหมแล้วมันจะpeck มันคือการแบบอย่างเงี้ยแปลไทยเป็นไทยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาห้องคุณเจสนะคะหลายๆคนที่อยู่มาด้วยจะชินแล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงภาษาไทยของดิฉันค่อนข้างจะจำกัดเนาะเพราะฉะนั้นแปลไทยเป็นไทยช่วยกันไปนะคะขอบคุณค่ะ so landed on its back นะคะ landed ในที่นี้ไม่เกี่ยวกับที่ดินถ้าใครตามกันมาต้องได้แล้วคำนี้ landed ก็คือลงไปจอดที่ลงไปหยุดที่วางไว้ที่นะคะได้หมดเลย The dog stopped short and yelped in fear. Ellie took off again, flying around the dog like a tiny fighter plane. Flapping her wings, she let out a clucking shriek, a pigeon battle cry. Flapping ก็คือกระพือคำว่า clucking ก็คือ clucking คือการนกกับไก่อ่ะมันคลักอ่ะมันอยู่ตรงนั้นน่ะโอเค
เอาง่ายๆก็คือน้องแอลลี่ของเราก็ร้องใส่หมานั่นแหละโอเคไหมทำเสียงงงแงงงงแงงใส่ไม่งงแงงสิทำเสียงแบบโอเค The dog leaped up snapping and growling its jaws foaming but Ellie didn't fly away either she was the bravest pigeon that ever lived or the craziest น้องหมามันก็ snap ใส่ทั้งเห่าทั้งขู่ใส่ใช่ไหม foam jaws foaming ก็คือเห่าจนแม่น้ำลายขึ้นมาแล้วเนี่ยน้องแอลลี่ก็ไม่ได้บินหนีไปไหนเนาะeither she was the bravest pigeon that ever lived or the craziest อาจจะเป็น bravest นะคะเป็น pigeon ที่เก่งที่กล้าที่สุดตั้งแต่มีมาเลยหรือว่าไม่ก็บ้าที่สุดนั่นเอง either มากับ or เห็นไหม either ตามมาด้วยอะไรก็ตามแล้วก็มี or เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึง either มันจะต้องมี2สิ่งโอเค either you go or not either you want to stay or live either me or you เห็นไหมต้องมากับ or นะคะ the Nazi came running over which trooped in the lead they were closed enough now so that Paul could see Stroop's face the white waxy skin the thin crooked lips and the watery yellowed eyes สับเยอะอีกแล้วว่ะ okay so they were close enough ไม่พูด enough ไม่เอา enough มี f นะคะเสียง f นิดนึงไม่ enough ก็ไม่ใช่ enough now that Paul could see Stroop's face the white waxy skin เป็นไงได้เห็นหน้าคุณ Stroop แล้วหน้าก็เป็นยังไงคะ waxy ก็คือหน้าแบบหน้าเยิ้มwaxy มัน wax ใช่ไหม thin crooked lips คำว่า crooked lips คือคำว่า crooked ถ้าตามด้วยพวกฟีเจอร์ที่อยู่บนใบหน้าของเราก็คือมันจะผิดรูปไปนิดหนึ่ง crook nose ก็คือจมูกไม่ตรงจมูกเบี้ยวcrook lips ก็เลยหมายความว่าปากอาจจะเหมือนกับโดนแผลหรือว่าโดนตัดหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีความแหว่งของปากคือมันไม่ถูกรูปเอาง่ายๆ crooked eyes ก็คือตาอาจจะแบบไม่ตาเหลตาเขตาไม่ปกติเอาง่ายๆประมาณนั้นพอแปลอย่างนี้เราจะเข้าใจง่ายขึ้น so พี่ pinkish ขอบคุณค่ะให้ rose มา1 อัน thank you ขอบคุณค่ะ watery yellowed eyes นะคะตกเนี่ยก็ลองเดาได้ใช่ไหม watery ก็คือแบบน้ำตาไม่ใช่น้ำตาสิมันเป็นน้ำwatery ต้องอะไรเกี่ยวกับน้ำหรอวะน้ำเหลืองตาน้ำเหลืองคืออะไรวะ ตาน้ำเหลืองคืออะไรวะนั่นน่ะสิก็คือเขาเป็น yellow eye ในที่คือตาเขาแบบเธอเคยเห็นคนที่แบบไม่ค่อยได้นอนไหมแล้วไม่ค่อยสุขภาพไม่ค่อยดีตาเขาจะเหลืองๆมันจะมีความแฉะอยู่ตรงนั้นso Paul's gut filled with a sickening churn of hatred and fear Stroop gripped his machine gun and aimed it at Allie Brr! Bullets sprayed through the air. Stroop missed Ellie, but now his dog was whining and crying in terror. It turned and went charging across the meadow and through the gate. Stroop screamed out some furious German words, which sent the other 3 Nazis on a mad dash after the dog. Gut หมายถึงท้องหมายถึงพุงท้องเรานี่แหละ gut filled with a sickening churn of hatred and fear นะคะก็คือท้องมันมวนแล้วsicken เธอคิดภาพออกไหมว่าแบบน้องเขามันสงครามแล้วแบบอีคนเนี้ยมันเป็นคนที่โหดร้ายอยู่แล้วมันมาอยู่ใกล้เราขนาดเนี้ยน้องเขาก็แบบขึ้นมวนท้องกันเลยทีเดียวทั้งโกรธทั้งเกลียดแล้วก็ทั้งกลัวนะคะ whining ก็คือร้องแบบอาจจะกลัวอาจจะเจ็บ whining คำว่า whining ที่จริงแล้วถ้าใช้กับคนหมายความว่าบ่นก็ได้ด้วยนะถ้าคนที่แบบขี้บ่นอะไรก็ผิดอะไรแบบอะไรก็ขัดไปหมดเนี่ยเขาเรียกว่า whining เด็กๆจะเป็นช่วงเขาจะใช้กับเด็กเยอะเพราะว่าเด็ก
ช่วงแบบใช่ไหม6-7 ขวบจะชอบแบบมันร้อนมันไม่เอาอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้ว่า why are you so whiny ผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เป็นเยอะร้อนอ่ะไม่ได้หรอกแอร์24ไม่นะคะต้อง22เลยคำนี้ของเสียงว่า terror นะคะ terror ก็คือความกลัวนั่นเองกลัวมากๆนะคะ terror so furious ต้องได้เนาะคำว่า furious ก็คือแบบโมโหมากนะคะ fast and furious อย่างนี้ใช่ไหมก็คือ very angry เขาก็ Stroop เขาก็พูดอะไรสักอย่างที่แบบฟังไม่ออกแต่แบบน่าจะโมโหมากๆแหละแล้วก็เลยทหาร3 คนนะคะเขาก็วิ่ง mad dash after the dog แปลว่าอะไร mad dash โกรธเหรอdash คือการวิ่งออกไปแบบเร็วๆ dash to something ถ้าเล่นเกมจะเจอคำนี้บ่อยทีนี้คำว่า mad dash มันไม่ได้หมายความว่าโกรธเนี่ย mad ในที่นี้ก็คือมันแบบ very อ่ะก็คือมากๆนะ so Nazi on a mad dash after the dog ก็คือพอเขาตะโกน3 คำพอเขาตะโกนปุ๊บอีกทหาร3 ตัวมันก็รีบวิ่งไปตามหมากันเลยทีเดียวอารมณ์นั้นมาจะเริ่มอ่านเยอะขึ้นแล้วไม่แปลแล้วเนี่ยฉันก็ติดแปลไปเรื่อย so จับโฟกัสแล้วแบบหนึ่งนะทำไมล่ะแบบหนึ่งนะทุกคน there you go Paul looked for Ellie but she'd flown off Stroop stood there looking around Then he stamped his foot and rushed after them. For now, it seemed nothing was more important than finding his dog. Just ไม่อ่าน dog, just ไม่อ่าน dog นะ just อ่าน dog เห็นไหมrushed after ก็คือรีบตามไปนะคะ rushed foot okay Paul and Victor crawled out of the bushes. They stared at each other in relief.But they knew that Stroop would be back. Is there another way out of here? Victor asked. Crawled out คลานออกมาไม่อ่านว่า crawled เห็นไหม L ใส่ ed เข้าไปเป็นอะไรนะ crawled เป็น d ใช่ไหม crawled out My boss is calling me It's good to see you just take care Oh Terry anytime.She probably need you to help with something. Thank you for being here. Appreciate you helping always. I'll see you tomorrow. พี่เทรี่ขอบคุณนะคะ My boss, that's right. Yep. You know how to get through. Give you that. So, Paul and Victor crawled out of the bushes. นะคะ They stare at each other in relief. In relief ก็คือโล่งไงโล่งโอ้มันไปแล้วเนาะ but they knew that Stroop would be back แต่เขารู้แหละว่าเดี๋ยวเขาอีพวกนั้นเดี๋ยวมันก็กลับมานั่นเอง is there another way out of here มันมีทางอื่นที่จะออกไปจากตรงนี้ไหมแล้วฉันก็แปลอีกแล้วเห็นไหม Paul nodded he led Victor down to the corner of the meadow through a gap in the bushes and into an apple orchard but this wasn't safe either.Someone could easily spot Victor and report him. There were people in town, dirty rats, who spied for the Nazis in exchange for money and food. Nodded นะคะพยักหน้า nodded gap ก็คือช่องว่างช่องระหว่างเนาะ Mind the gap between you and me ระหว่างช่องระหว่างฉันหน่อยกับเธอน่ะI'm gonna charge at you นะ soon เนี่ยทำ Okay sorry so this wasn't safe นะคะ safe either ที่นี่มันก็ไม่ได้ปลอดภัยเหมือนกันเนาะ easily spot someone could easily spot Victor and report him ก็คือเนี่ยก็เห็นได้ง่ายเลยนะคะผู้คนทั่วไปนี่เห็นคุณวิกเตอร์ได้ง่ายเลยแล้วก็เป็นยังไงแล้วก็จะไปรีพอร์ต him ไงก็ไปรายงานว่าฉันเจอทหารอเมริกันมันอยู่ในนี้นะThere were people in town dirty rats
คำว่า rat ทุกคนขาแปลตรงตัวหมายถึงหนูถูกไหมสแลงของคำว่า rat มันคืออีพวกที่แบบเป็นหนอนอะเป็นหนอนบ่อนไส้อะ rats จะใช้คำว่าจะใช้เป็น noun ก็ได้นะ he's a rat มันไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นหนู he's a rat หมายความว่าอีนี่แหละที่เอาความลับไปบอกคนอื่นแต่ถ้าเป็น verb rat out นะคะ I'm ratting you out ratting you out หมายความว่าฉันจะไปฟ้องฉันจะไปบอกว่าแกทำอะไรไปบ้างอารมณ์นั้นเห็นไหมความหมายเขาเยอะทีนี้พอเรากลับมาดูคำว่า dirty rats ในที่นี้ก็เลยในเมืองเนี่ยมันมีอีพวกแบบเนี้ยพวกที่ชอบแบบว่าเอาความลับไปบอกของนาซีเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับอะไรแลกเปลี่ยนกับอาหารแล้วก็เงินนั่นเองนะคะ Paul's heart hammered Elliot appeared and landed at Paul's feet Kuru she said think she seems to be saying and then it came to Paul the one place where Victor might just be safe. I know where you can hide, Paul said, and I can take you there. I can take you there. จำทั้งประโยคไปใช้ได้เลยเดี๋ยวฉันพาเธอไปได้ก็ได้นะคะเดี๋ยวฉันพาเธอไปเองก็ได้ Victor shook his head. No, Paul, you need to get home. This is way too much to ask. ได้ยินไหม ask But suddenly they heard shouting voices ไม่อ่าน suddenly เห็นไหมคุณเจสไม่ได้เน้น suddenly but suddenly ไม่ใช่ but suddenly เห็นป่ะเนี่ยพยางค์แรกเหลือนิดเดียว they heard shouting voices German voices there were no time to argue คำนี้มีปัญหาเยอะนะหลายคนออกเสียงว่า argue ไม่ argue นะคะ น่ารักเชียว I don't want to argue with you ไม่ได้นะ There was no time to argue ก็หมายความว่ามันไม่มีเวลามาเถียงกันเด้อThey took off Paul led Victor through the orchard It was surrounded by hedgerows But Paul knew a spot where they could cut through into a wheat field.They ran through the feathery stalks and scaled a stone wall. So, where we at? Wheat, field, ทุ่งอะไรสักอย่างถ้าเป็น work field ในที่นี้จะเป็นเหมือนกับสายงานการทำงานนะคนละอย่างกันนะคำว่า field ไม่ได้หมายความว่าทุ่งหญ้าเสมอไปนะ so feathery feathery ได้ไหมตัว R นะคะ stalks and scaled a stone wall as they zigzagged across the cracks Paul kept thinking of Jared they'd explored every inch of this town of this town there wasn't a secret path they hadn't discovered Paul heard Jaren's voice echoing in his mind. Race you, Paul ran faster. ขอบคุณค่ะน้องนุ้ยพักได้นะ แถบหัวใจแบบว่าไอ้นี่เลยขอบคุณมากให้เพื่อนๆช่วยด้วยเพื่อนๆแถบหัวใจให้กูแจสหน่อยนะคะว่างๆนะคะส่ง10,000เท่าไหร่วันนี้สัก12,000ก็แฮปปี้แล้วนะ12,000แฮปปี้แม่อีเจ้ได้ 8,000 แล้วบอนอยากได้12,000อย่าว่าฉันเด้อโอเค so ถึงไหนละคำว่า zigzagged ภาษาไทยก็เอามาใช้เนาะ zigzag นั่นแหละแต่ว่าภาษาอังกฤษมันจะต้องมี z เสียงสั่นนะคะ zigzaggedมีใส่ ed เข้าไปก็กระทึกเข้าไป so explore explored inch อันนี้คือนิ้วไม่ใช่ finger นะ inch ในที่หมายถึงแบบ2นิ้ว3นิ้ว4นิ้วความยาวไม่อ่านว่า inch นะคะอ่านว่า inch มีเสียง n นะ inch town มีเสียง n secret path okay a secret path
they hadn't discovered Paul heard John's voice echoing in his mind เห็นป่ะเธอได้ยินไหมเวลาเสียง n มันจะมีเสียงแบบห้อยตกอยู่ข้างหลังอ่ะไม่พูดว่า my ไม่ใช่ my mind okay inch what else I think that's it raise you